ชิมุไอศครีมครับหรือตับของปางโกะด้านบนจะท็อปด้วยแตงโมกับนาราสเกะคือดองตระกูลน้ำเต้านะครับแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยโอบะแล้วก็ผิวของเลมอนครับผมสามารถประกบทานได้เหมือนกันเลยครับเอ็นจอยครับคุณเอกครับทาร์ตนะครับด้านล่างจะเป็นกรีนแอปเปิลกับคาเนมิโซะส่วนข้างบนเป็นสลัดของเนื้อปูทาราบะคิงแครบออนท็อปด้วยบูนี่แล้วก็คาเวียร์ครับปูนะคะครับผมกินยังไงคะคำเดียวเลยเหรอเป็นแบ่งเป็น2คำก็ได้ครับเพราะว่าถาดมี2 คำพกพา3 แบบตักแบบแบ่งออกมาใส่ถาด
หญิงทานสแกลล็อกนะครับ ทำได้ค่ะ ขอที่ 3 นะครับตัวนี้จะเป็นซาซิมินะครับผมจะมีทั้งหมด 5 อย่างในกันตัวเนื้อปลานี้จะมีความเข้มข้นกว่าซาซิมิจากที่อื่นนิดหน่อยเพราะว่าเราใช้เพื่อการไดเอท ไดเอท ครับผมไดเอทเนื้อปลาประมาณ 3 วัน 2-3 วันครับตัวปลาก็จะมีตัวนี้เป็นโอโทโร่นะครับผมถัดมาจะเป็นมาไดนะเป็นซีบาร์เดสเนเปอร์ของญี่ปุ่นครับแล้วก็เป็นคัมปาจินะครับตัวนี้เป็นแซลมอนแล้วก็เป็นโฮตาเตะนะครับตัวออนท็อปด้านบนนี้เป็นชิโอคอนบุนะครับที่ออนท็อปอยู่ด้านบนของมาได ค่ะ ตัวนี้เป็นมินิทะเลจะมีความเผ็ดนิดหน่อยถ้าลูกค้าชอบก็สามารถแอดลงในเพื่อ ใส่ล ชื่ ง อ ไปเลย สีได้ผมแล้วก็จะมีเมียวหงาครับผมเป็นจินเจอร์บัตของญี่ปุ่นครับเวลาตัวนี้เชฟแนะนำให้เริ่มจากตัวปลาเนื้อขาวก็ได้ครับขบวนอันนี้ครับ โอเค ครับผมก่อนทานให้เราทาน ต่อไปจะเป็นอาวาบิโซบะนะครับ ค่ะ ตัวโซบะนี่เราจะต้มประมาณ 5 นาทีจะเน้นให้มีความแบบกรุบๆแบบสไตล์ของคนญี่ปุ่นทานครับผมแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอาวาบิซอสจากตับเป่าฮื้อมีส่วนผสมของมิโซะไซเกียวแล้วก็เอกยอกแล้วก็ชิโอคอนบุคอมบูชาประมาณนี้ครับส่วนตัวอาวาบิเราจะทอดเป็นเทมปุระ เป็นแบบทอด ครับผมเป็นอาวาบิทอดเทมปุระนะครับแล้วก็จะมีสลายของตัวเป็นไคโซสีเขียวกับแดงตัวนี้ทานได้นะครับ
นี้จะเสิร์ฟคู่กับซอสซือหยูนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเชฟจะใส่ให้สักครึ่งหนึ่งก่อนถ้าลูกค้าทานแล้วรู้สึกว่าซอสยังไม่พอก็สามารถเพิ่มได้นะครับครับผมเวลาทานก็มิกซ์เส้นกับซอสแล้วก็ทานได้เลยครับทานให้อร่อยครับ ตัวนี้จะเป็นเราเรียกว่าบิฟชิกโปกาเคปะนะครับตัวข้าวด้านล่างจะเป็นท็อปเปิลไรซ์นะครับเป็นข้าวหงแล้วก็จะมีส่วนผสมของซือหยูแล้วก็ทัฟเฟิลออยล์เป็นแล้วก็มีชิโอคอนบุครับผมมิกซ์ด้วยกันตัวบิฟชิกเราจะตุ๋นในสไตล์ของโอกินาวานะครับเป็นตุ๋นกับไวน์แดงครับผมแล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับปอปลานะครับส่วนด้านบนเราจะออนท็อปจะเป็นทัฟเฟิลนะครับก็จะมีเสิร์ฟคู่กับซุปมิโซะนะครับผมนี่เป็นซอสไวน์แดงนะครับสามารถเพิ่มได้จะมี2ตัวนะครับผมตัวแรกนี่เป็นเมลอนซอเบนนะครับผมเสิร์ฟคู่กับไวน์เจลลี่นะครับจะมีบลูเบอร์รี่ด้านข้างครับตัวด้านบนจะเป็นยูสุเคิร์ดนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันช็อกโกแลตของทางร้านนะครับอันนี้ทำเองเลยด้านล่างสุดจะเป็นไวน์เจลลี่จะมีการเบิร์นแอลกอฮอล์ออกนิดหนึ่งครับผมตัวนี้ ไวท์ ซอ ไว เบน น์ใช่ไหม ครับผ คะ มทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเชฟแจ๊ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ